วัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด2เรือนหอแมนการินพ่อบ้านใจกล้าของเกลเวทกาชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องดวงคู่รักดาราอย่างคู่ของแมนการินเกลเวทกาเธอเป็นอีกคู่ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานกว่า10 ปีก่อนจะแต่งงานกันโดยสาวเกลเข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อยก่อนจะมาพบรักกับหนุ่มแมนที่ช่วงเข้าวงการมากำลังเป็นหนุ่มฮอตมาเลยทีเดียวค่ะแต่ก็คบกันมาจนถึงแต่งงานอยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันโดยช่วงหลังๆหนุ่มแมนกับสาวเกลก็เริ่มห่างหายจากชีวิตในวงการบันเทิงแต่ก็ไม่ได้หายไปสักทีเดียวทางนี้หนุ่มแมนก็ได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์พยากรณ์ต่างๆเช่นเรื่องของตัวเลขก็มีอาชีพใหม่ที่ทำควบคู่กับงานวงการบันเทิงบ้านที่เป็นเรือนหอของหมอแมนจะสร้างแบบธรรมดาไม่ได้บ้านหลังนี้ก็มีการดูเรื่องห่วงจุ้ยต่างๆให้ส่งเสริมชีวิตครบทุกด้านของแมนและเกลอย่างเต็มที่มาชมบ้านของทั้งคู่กันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ